าผมย้อนเวลากลับไปได้10 ปีผมอยากบอกอะไรกับตัวผมเองนั่นแหละครับเรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่ครับสวัสดีครับผมเคนจาก Money Buffalo นะครับก่อนจะไปฟังกันต่อฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo กันให้สักนิดหนึ่งละกันนะครับต้องบอกว่าเนื้อหาวันนี้ที่ผมจะมาพูดเนี่ยจริงๆผมมีโอกาสได้ไปคุยกับน้องๆละกันในงานสัมมนางานหนึ่งละกันนะครับแล้วพอดีน้องเขายกมือถามมาแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็บางทีก็ทำให้มาฉุกคิดหลายๆเรื่องได้เหมือนกันนะครับคือพอดีน้องคนนั้นเนี่ยถามว่าพี่เคนถ้าเกิดสามารถย้อนเวลากลับไปได้10 ปีไปตอนที่ตัวเองเพิ่งเรียนจบใหม่ๆเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับตัวเองผมว่าเป็นคำถามที่ดีนะครับซึ่งแน่นอนผมตอบไปง่ายๆเลยครับว่าซื้อบิตคอยน์ ล้อเล่นนะครับคือถ้าเกิดใครรู้ว่าราคาบิตคอยน์ช่วง10 ปีที่ผ่านมาถ้าซื้อไว้ตอนนี้ผมเป็นสุลต่านแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีหลายเรื่องหลายแง่มุมทั้งโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเนี่ยจริงๆมันมีหลายเรื่องที่ผมอยากจะกลับไปบอกตัวผมเองเหมือนกันนะครับปัจจุบันตอนนี้ผมก็อายุประมาณ34-35เนาะถ้าย้อนกลับไป10 ปีที่แล้วมันก็จะเป็นช่วงวัยแบบfirst jobber เพิ่งเริ่มต้นทำงานพอดีนะครับจริงๆพอผมย้อนกลับไปนึกจริงๆก็มีหลายเรื่องที่ผมอยากจะพูดกับตัวเองเหมือนกันแล้วก็เพื่อน้องๆคนไหนที่กำลังจะเรียนจบหรือว่าเรียนจบมาสักพักแล้วอยากได้คำแนะนำจากรุ่นพี่คนหนึ่งที่ผ่านการทำงานมา10 กว่าปีแล้วเนี่ยผมว่าคลิปนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับเรื่องแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะบอกกับตัวผมเองเมื่อ10 ปีที่แล้วเลยครับก็คืออย่าคิดนะครับว่าเวลามีไม่จำกัดเวลามีจำกัดและเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดเลยครับซึ่งในช่วงนั้นนะครับก็ต้องยอมรับว่าเราเพิ่งเรียนจบมาเรากำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์หาความรู้ต่างๆนะครับแล้วมันก็มีเวลาเหลือเยอะแหละเพราะว่าเนื่องจากว่าความรับผิดชอบเรื่องของงานเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้แบบ intense มีความเข้มข้นมากนะครับหลายๆครั้งในช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยผมทำกิจกรรมผมใช้คำว่าฆ่าเวลาเยอะมากครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมนู่นนั่นนี่หาอะไรต่างๆนะครับทั้งที่ในช่วงวัยตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ผมใช้คำว่าร่างกายแข็งแรงมีเวลาเหลือเฟือมันสามารถทำอะไรได้มากมายหลากหลายอย่างเลยครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับผมก็อยากจะบอกคนนั้นว่าอย่าฆ่าเวลาเด็ดขาดครับเพราะเวลามันมีค่ามากจริงๆแล้วก็ถ้ากลับไปพูดได้ผมก็อยากจะบอกกับตัวผมเองเมื่อตอนนั้นว่าเฮ้ยแผนเกษียณอายุเนี่ยจริงๆถ้าเกิดสามารถรีบจัดการได้ก่อนลงมือทำได้ก่อนอย่าคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะณวันตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าแผนเกษียณอายุสำหรับผมอ่ะมันคือเป็นวัยที่แบบมีเงินใช้แบบเต็มที่เหลือเฟือไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วเราก็สามารถไปเที่ยวไปนู่นไปนั่นไปนี่ไปใช้เงินอย่างเดียวนะครับแต่ว่าพอโตขึ้นมาถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วคำว่าเกษียณเนี่ยมันคือการที่เราสามารถใช้ชีวิตได้โดยที่เราไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องเงินมากกว่านะครับแต่ไม่ได้หมายความไม่ทำงานแล้วใช้ชีวิตทิ้งๆคว่างๆแบบนั้นนะครับผมเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราสามารถเกษียณได้เป็นอิสระจากเรื่องเงินได้เอาชนิดที่ว่าถ้าทำงานแล้วไม่ได้เงินกลับเข้ามาเลยนะครับแล้วมันสามารถใช้ชีวิตอยู่รอดได้ไปจนแบบเราจากโลกนี้ไปเนี่ยเราจะสามารถมีทางเลือกเราจะสามารถไปทำกิจกรรมเราสามารถจะไปทำงานโดยที่ไม่เอาเงินมาเป็นตัวตั้งได้นะครับมุมมองในการทำงานมุมมองในการใช้ชีวิตเนี่ยมันจะเป็นอีกคนละมุมเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนอกจากเรื่องของแผนเกษียณที่ต้องชัดแล้วผมว่าอยากจะให้ทำความเข้าใจเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยให้แบบลึกซึ้งมากๆครับเพราะว่าไอ้คำว่าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยผมเชื่อทุกคนได้ยินจนเบื่อแล้วครับแต่ว่าคนที่เข้าใจเรื่องดอกเบี้ยทบต้นจริงๆเนี่ยผมว่ามีจำนวนน้อยมากๆนะครับเพราะว่าไอ้คำว่าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ได้จำเป็นจะต้องลงทุนให้ได้ผลตอบแทนแบบ20% 30% 40% หรือ 100% ต่อปีขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องการแค่ประมาณสัก 7-8% ต่อปีแล้วในระยะยาว in the long run เนี่ยมันก็ช่วยสามารถทำให้เรามีเม็ดเงินมหาศาลแล้วก็สร้างความมั่งคั่งได้นะครับดังนั้นเนี่ยอยากจะให้บอกกับตัวเองเลยครับว่าไปสนใจเรื่องของการลงทุนไปวางแผนเกษียณให้ดีแล้วก็ศึกษาเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นอย่างจริงจังเลยครับแล้วก็ในวัยเด็กตอนนั้นนะครับถ้าให้ผมย้อนเวลากลับไปจริงผมก็คิดว่าก็คงจะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากเหมือนกันนะครับว่าไอ้เรื่องแผนเกษียณเนี่ยว่าปัจจุบันตอนนี้เราอายุ24ถูกไหมครับเราจะให้พูดถึงอีกแผนอีก20 ปีข้างหน้ามันคือทั้งชีวิตของเด็กคนนึงครับการที่จะเห็นภาพนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากๆแต่ถ้าเกิดผมสามารถย้อนเวลากลับไปได้ผมจะไปบอกเด็กคนนั้นจริงๆครับว่ามันเวลาของเราอ่ะมีไม่จำกัดก็จริงในความรู้สึกเรานะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวญาติพี่น้องหรือคนรักของเราเนี่ยครับเราไม่มีวันรู้เลยครับว่าเวลานี้มันจะหมดลงเมื่อไหร่ผมเลยรู้สึกว่าอยากจะย้อนเวลากลับไปแล้วบอกว่าให้ใช้เวลาเรื่องตรงนั้นนะครับอย่างคุ้มค่ามากที่สุดนั่นเองครับเรื่องที่2นะครับนั่นก็คือเรื่องของการหารายได้ครับเรื่องของรายได้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ายุคสมัยนี้เนี่ยคือผมว่าอีกสัก10-20 ปีไปข้างหน้าเนี่ยยิ่งชัดมากขึ้นนะครับว่ารายได้ทางเดียวนะครับอาจจะไม่เพียงพออีกต่อไปครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันครับว่าปัจจุบันตอนนี้เงินเฟ้อมันสูงมากแล้วรายได้ค่าเฉลี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ยกตามเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าการที่เรามีรายได้มากกว่า1ทางนะครับว่าจะเป็นจากงานประจำจากงานรับจ็อบพิเศษจากการทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นรายได้เพิ่มเติมมาได้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะช่วยทำให้เรามีทางเลือกมากกว่าครับชีวิตที่มีทางเลือกมากกว่า
ผมว่ามันมีความสุขมากกว่ามีทางเลือกนี่มากกว่ามันช่วยทำให้เราสามารถต่อยอดอะไรได้มากกว่านะครับเพราะว่าลองคิดดูนะครับว่าพอมันถึงวันนึงเราต้องตัดสินใจว่าเฮ้ยไองานที่เราทำเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะการที่เรามีรายได้ทางอื่นรองรับนะครับการที่เราจะลาออกจากงานนึงแล้วย้ายงานไปที่ใหม่ที่เงินอาจจะไม่ได้ดีเท่าเดิมเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราสามารถตัดสินใจและกล้าตัดสินใจมากขึ้นนั่นเองครับดังนั้นผมเลยรู้สึกว่าการที่เรามีรายได้หลายๆทางเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบดีมากกว่ามากๆเลยนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ตัวเองนะวันนั้นนะครับคิดว่าเราเป็นได้แค่1อย่างครับเพราะว่าเอาจริงๆคืออาชีพที่ผมทำตอนนี้มันคือคอนเทนต์ครีเอเตอร์ถูกไหมครับถ้าเราคิดว่าตัวเราเองเราเรียนจบมาเรียน19ปีในระบบการศึกษาจบมาเราทำได้แค่อย่างหนึ่งตามที่เราเรียนมาหรือว่าเราจะมองว่าสิ่งที่เราเรียนมา4ปีในมหาวิทยาลัยจะต้องกำหนดชีวิต30ปีที่เหลือเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ไม่เห็นด้วยเลยครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าระบบการศึกษาตอนนี้เนี่ยมันโตตามโลกไม่ทันครับแล้วถ้าเกิดเราไม่อัปเดตความรู้อยู่เสมอนะครับสิ่งหนึ่งที่ตามมาเลยก็คือเราก็จะเป็นคนที่ตกยุคตกสมัยคนนึงโอกาสในอนาคตทักษะต่างๆเนี่ยมันก็จะตามโลกไม่ทันเราก็จะเติบโตไม่ได้ในโลกนี้เลยนะครับไม่ใช่แค่สายงานใดสายงานหนึ่งดังนั้นครับในช่วงเวลาที่เพิ่งเรียนจบเนี่ยผมแนะนำเลยอยากจะกลับไปบอกไอ้เด็กคนนั้นเลยนะครับว่าให้ลงมือทำเยอะๆหาประสบการณ์เยอะๆครับเพราะว่าเรามีทั้งแรงมีทั้งเวลานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่คนวัยนั้นไม่มีครับคือประสบการณ์ดังนั้นคนที่สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วคือคนที่สามารถเก็บดอทประสบการณ์ได้เยอะแล้วเอามา connect the dot ให้กลายเป็นทักษะเป็นประสบการณ์เป็นอาชีพของตัวเองได้ในอนาคตนะครับเพราะว่าในช่วงหลังเรียนจบประมาณ20ต้นๆจนถึง30เนี่ยมันจะเป็นรากฐานของเราตอนอายุ30ถึง40ที่เป็นช่วงสร้างตัวอย่างมหาศาลนะครับและหลัง40เนี่ยมันก็จะเริ่มแบบเกียร์ดาวลงแล้วมันก็จะไม่ได้เข้มข้นเหมือนตอน30ถึง40นะครับด้วยภาระด้วยความรับผิดชอบต่างๆที่มันตามมานะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะแนะนำเลยครับก็คือคอนเนคชันโดยเฉพาะในประเทศไทยมีจริงนะครับและควรมีคนที่มีคอนเนคชันมากกว่าจะก้าวหน้าได้มากกว่านั่นเองครับง่ายๆครับไปขายงานกับคนที่รู้จักกับอีกคนนึงเข้ามาขายแล้วไม่รู้จักมาก่อนเลยคนที่มีพื้นเพเดียวกันคนที่มีความเข้าใจกันคนที่รู้จักกันมาก่อนมันมักจะขายงานได้สำเร็จมากกว่านั่นเองรวมถึงไม่เฉพาะเรื่องของการขายงานนะครับเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของโอกาสต่างๆในชีวิตเนี่ยการมีคอนเนคชันนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆแต่สำหรับผมเองครับคือการมีคอนเนคชันไม่ใช่แค่รู้จักนะครับรู้จักนั่นมันคือแค่แบบรู้จักแต่การที่จะมันให้เกิดคอนเนคชันและเกิดการคอนเนคได้จริงๆเนี่ยเราต้องเป็นคนหนึ่งที่มีอะไรให้หน้าคอนเนคด้วยนะครับทุกคนถ้าเกิดเราเป็นคนหนึ่งที่แบบโล่งๆเปล่าๆกวงๆอยากจะคอนเนคสุดท้ายคอนเนคไม่ได้ครับเพราะว่าเราไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรที่มันจะไปแลกกับเขาเลยมันก็จะคอนเนคไม่ติดครับหรือว่าเราจะไปเรียนคลาสต่างๆก็ตามนะครับต่อให้เราจะว่าคลาสนี้เรียนเพื่อคอนเนคชันแต่ถ้าตัวเราไม่เป็นแมกเนตที่สามารถดึงดูดคอนเนคชันได้คอนเนคชันก็จะไม่เกิดสุดท้ายแล้วเราก็จะแค่รู้จักว่าเรารู้จักคนนี้นะแต่สุดท้ายแล้วเราจะไปพูดคุยเจรจาธุรกิจให้เกิดประโยชน์นะครับมันก็จะไม่เกิดขึ้นเลยนั่นเองครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับอยากจะให้กดไลค์กดแชร์Money Buffaloให้กันนิดนึงนะครับเพราะจากข้อมูลหลังบ้านของผมที่ผมไปดูมาเนี่ยมีมากกว่า 90% เลยนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วแต่ยังไม่ได้กดซับให้กันกดซับให้นิดนึงนะครับข้อที่3ครับจะจ่ายอะไรคิดให้ดีครับเพราะว่าในช่วงเวลาตอนอายุประมาณ20ต้นๆเนี่ยต้องยอมรับว่าเงินเรายังมีจำกัดรายได้เราอาจจะยังไม่ได้สูงมากนะครับดังนั้นจะใช้จ่ายอะไรนะครับต้องคิดให้ดีคิดมากๆเลยเพราะว่าทุกการใช้จ่ายจะเป็นประสบการณ์ของเรานั่นเองครับถ้าเราใช้จ่ายผิดทางนะครับประสบการณ์ก็จะเป็นอีกรูปแบบนึงถ้าเราใช้จ่ายได้อย่างถูกทางนะครับประสบการณ์มันก็จะสั่งสมออกมาให้เราสามารถเอาไปต่อยอดต่อในชีวิตได้นะครับดังนั้นในกรณีที่เราจะต้องเลือกใช้จ่ายแล้วผมอยากให้ทุกคนคิดให้ดีครับว่าไอ้การใช้จ่ายครั้งนั้นเนี่ยมันช่วยสร้างประโยชน์อะไรให้กับตัวเราหรือเปล่าถ้ามันไม่ได้สร้างใดๆเลยนะครับในช่วงเริ่มต้นช่วง 7-8 ปีแรกในการทำงานเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าให้ต้องคัดเน้นๆเลยครับว่าเราจะใช้จ่ายกับอะไรอย่างเช่นถ้าให้ผมแนะนำนะครับแนะนำว่าซื้อหนังสือแนะนำว่าศึกษาหาความรู้นะครับลงคอร์สเรียนต่างๆเพื่อพัฒนาทักษะต่างๆเพื่อให้เรารู้ครับไปลงมือทำให้เยอะแล้วเราจะรู้ว่าอะไรที่เหมาะกับเราอะไรที่ไม่เหมาะกับเราแล้วเราก็จะได้คัดได้ครับว่าเราจะควรเดินทางสายไหนนั่นเองครับอีกเรื่องนึงครับเวลาจะใช้จ่ายอะไรให้ดูความไหวของการเงินด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้จ่ายแบบไม่ไหวสุดท้ายแล้วเราจะเริ่มเป็นหนี้ครับแล้วในช่วง 7-8 ปีแรกถ้าให้ผมแนะนำจริงๆอย่าเพิ่งรีบเป็นหนี้ครับทุกคนเพราะว่าไอ้การเป็นหนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับตุ้มถ่วงที่ทำให้เราเวลาจะตัดสินใจทำอะไรก็ตามเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราตัดสินใจได้ช้าเราอย่างเช่นเราเคยทำงานนึงได้เงินเดือนดีมากเลยรายได้ดีมากเลยแต่เราติดผ่อนรถจะย้ายไปอีกงานนึงที่มันดูมีอัตราการเติบโตที่ดีแต่เงินปัจจุบันอาจจะไม่เท่าเนี่ยสุดท้ายเราก็จะย้ายงานไม่ได้เราก็จะติดแงกอยู่งานเดิมครับทุกคนแล้วนอกจากนี้ครับการเป็นหนี้เนี่ยมันก็จะมีดอกเบี้ยที่ตามมารายจ่ายในอนาคตที่เกิดขึ้นอีกนะครับดังนั้นจะใช้จ่ายอะไรนะครับคิดให้ดีนะครับว่าเราใช้จ่ายอะไรมันจะเป็นประสบการณ์ของเราที่จะต่อยอดในอนาคตนั่นเองครับและอีกหนึ่งเหตุผลหลักๆเลยนะครับที่ผมแนะนำว่าจะใช้จ่ายอะไร
ต้องคิดให้ดีครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่เราใช้จ่ายอย่างสมมุติว่าผมใช้คำว่าประหยัดมากขึ้นแล้วกันนะครับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเลยคือมันจะเหลือเงินเก็บมากขึ้นครับไอ้ตัวเงินเก็บนี่แหละครับจะเป็นตัวเปิดโอกาสให้กับเราให้เราไปใช้จ่ายไม่ว่าจะไปเรียนหรือจะไปลงทุนสร้าง passive income ในอนาคตนะครับเพราะส่วนตัวเองผมเชื่อว่าการที่เราจะสามารถเกษียณและสามารถทำอะไรแล้วมีรายได้ทางอื่นมากขึ้นโดยเฉพาะรายได้จากการลงทุนได้เนี่ยมันเริ่มต้นจากเงินออมครับดังนั้นถ้าเกิดเราใช้จ่ายแบบไม่คิดหน้าคิดหลังสุดท้ายแล้วไอ้ส่วนเงินออมเหลือน้อยมันก็จะไปเหลือเงินไปลงทุนน้อยเหลือเงินไปต่อยอดน้อยเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับเราใช้เวลาแลกเงินไปเรื่อยๆมันก็จะไม่ได้เป็นแบบ leverage หรือว่าเป็นเติบโตแบบ exponential นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถใช้ประโยชน์จากเงินได้ด้วยเอาเงินไปลงทุนต่อยอดแล้วให้สามารถมันโตขึ้นได้แบบ exponential นะครับพออายุ30ต้นๆเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างกับคนที่ศึกษาเรื่องการลงทุนกับคนที่ไม่ศึกษาเรื่องการลงทุนเลยครับข้อที่4ครับคำแนะนำอย่างหนึ่งที่อาจจะสุดโต่งนิดนึงนะครับนั่นก็คือไปเสี่ยงให้เต็มที่ครับเพราะว่าผมเชื่ออยู่กฎหนึ่งนะครับว่าถ้าเราไม่เสี่ยงเราจะไม่ได้อะไรเลยครับถ้าเกิดเปรียบเทียบง่ายๆคือเหมือนกับถ้าเราไม่เสี่ยงเราก็จะเอาเงินแต่ฝากธนาคารนะครับซึ่งฝากธนาคารก็รู้อยู่แล้วว่าดอกเบี้ยมันอยู่ที่ 1.5 ไม่เกิน 2% ถูกไหมครับแต่ถ้าเราเสี่ยงอย่างเช่นไปซื้อหุ้นลงทุนหุ้นหรือว่าลงทุนคริปโตเนี่ยโอกาสผลตอบแทนมันก็จะสูงมากขึ้นแต่แน่นอนครับว่าเมื่อเราเสี่ยงมากขึ้นโอกาสขาดทุนมันก็จะเยอะขึ้นเหมือนกันนะครับดังนั้นหลักการคิดใช้แบบนี้เลยครับคือในช่วงแรกๆนะครับเราอาจภาระและความรับผิดชอบเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เยอะมากถ้าเกิดมีคุณพ่อคุณแม่อยู่เราก็อาจจะยังไม่ได้เป็นผู้นำครอบครัวภาระความรับผิดชอบต่างๆก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นช่วงแรกเนี่ยสมมุตินะครับว่าถ้าเกิดพลาดอะไรขึ้นมาจริงๆเนี่ยเรียนตามตรงก็ยังอาจจะมีเบาะรองรับจากครอบครัวเราอยู่ในวันที่ครอบครัวเรายังไม่ได้เกิดขึ้นเป็นในวันที่เรายังไม่ได้เป็นผู้นำครอบครัวนะครับเราก็ยังมีเบาะรับรองรับอยู่แต่วันที่มันอายุมากขึ้นแล้วคุณพ่อคุณแม่นะครับเริ่มเกษียณเราเริ่มเป็นหัวหน้าครอบครัวมากขึ้นถ้าเราล้มทีนึงเนี่ยมันหมายถึงคนที่อยู่ในแวดล้อมทั้งหมดของเราเนี่ยครับมันจะได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับดังนั้นผมเลยแนะนำว่าในช่วงแรกๆนะครับไปเสี่ยงให้เต็มที่เลยเพราะว่าถึงล้มนะครับเราก็ยังสามารถมีแรงมีเวลาในการปั้นมันกลับมาขึ้นมาใหม่ได้นั่นเองครับข้อ5นะครับอันนี้อาจจะเป็นคำแนะนำที่มันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับเรื่องการเงินหรือว่าการใช้เงินสักเท่าไหร่นะครับคืออยากจะให้ฟังเสียงของคนอื่นให้น้อยลงครับในยุคที่เราเรียนอยู่มหาลัยนะครับคือถ้าเกิดผมย้อนเวลากลับไปไม่แน่ใจว่าน้องๆยุคนี้เป็นหรือเปล่านะครับเสียงหรือคำพูดหนึ่งที่มีผลต่อตัวเรามากเลยครับคือคำพูดของคนเพื่อนๆของคนรอบตัวนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าในยุคเด็กๆยุคนี้ก็ยังน่าจะมีความใกล้เคียงกันอยู่แล้วพอเราเติบโตมาเริ่มต้นทำงานนะครับบางทีเราจะตัดสินใจทำอะไรก็ตามบางทีเราก็กลัวอายคนอื่นเขาทำนู่นไม่ดีทำนี่ไม่ได้คนนู้นบอกเราเป็นอย่างนั้นเราก็เชื่อที่จะเป็นแบบนั้นนะครับผมแนะนำก่อนเลยว่าช่วงที่เราเรียนจบแล้วเราอยากลงมือทำหรือเราอยากจะเป็นอะไรนะครับให้ฟังเสียงของตัวเองเยอะๆครับให้ฟังเสียงของคนอื่นน้อยลงแล้วเลือกฟังเสียงของตัวเองเลือกฟังเสียงคนที่เรารักและฟังเสียงของคนที่รักเรานะครับเพราะว่าหลายๆครั้งผมพรูฟกับตัวเองมาแบบ10กว่าปีแล้วนะครับว่าบางครั้งบางคนนะครับพูดแล้วเขาก็หายจากชีวิตเราเลยแต่ไอ้คำพูดที่มันติดอยู่ในใจเราเนี่ยครับบางทีมันติดอยู่เป็นปีบางทีมันก็ยังอยู่กับเรามาแบบหลาย10ปีก็มีนะครับแต่คนพูดไม่ได้คิดอะไรเลยแต่คนที่เราคิดนะครับก็คือตัวเราแล้วมันก็อยู่กับเรามาอย่างยาวนานนะครับแล้วบางทีมันก็เป็นแบบเหมือนตุ้มถ่วงชีวิตที่ทำให้เราไม่กล้าตัดสินใจหรือทำอะไรก็ตามนะครับดังนั้นระวังคำพูดของคนอื่นให้ดีครับว่าเราควรต้องเลือกนะครับว่าเราควรจะฟังหรือไม่ฟังคำพูดใครนะครับแล้วถ้าเราเลือกฟังได้ถูกมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น direction ในชีวิตที่มันจะเติบโตในอนาคตด้วยแล้วก็ต้องยอมรับครับว่าเด็กยุคนี้เติบโตมากับเทคโนโลยีเติบโตมากับโซเชียลมีเดียนะครับดังนั้นสิ่งในโซเชียลไม่ใช่สิ่งทั้งหมดที่เราเห็นหรอกครับมันเป็นภาพแค่แบบผมว่าแค่ 1% ของภาพทั้งหมดเท่านั้นเองที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นโลกโซเชียลมันคือสำหรับผมมันคือโลกมายาอันนึงที่ไม่ต้องไปเชื่อมากหรอกครับเพราะส่วนใหญ่แล้วคนก็พยายามจะนำเสนอด้านที่มันดีๆเท่านั้นเองไอ้ด้านที่มันแย่ๆไม่มีใครโพสต์ลงโซเชียลหรอกครับดังนั้นอยากทำอะไรให้คิดไว้เลยครับว่าไม่มีใครสนใจชีวิตเราขนาดนั้นหรอกครับสุดท้ายแล้วเราจะสำเร็จเราเองก็เป็นที่ภูมิใจเผลอๆถ้าเราสำเร็จแล้วไอ้คนที่ด่าเรามันอิจฉาเราอีกนะครับตอนเราล้มเหลวแต่เรามีปัญหาเนี่ยคนอื่นก็ไม่ได้มาอินกับปัญหาของเรามากขนาดนั้นนะครับดังนั้นตัวเราเองเนี่ยแหละครับเป็นคนรับผิดชอบชีวิตของตัวเราเองแบบ100%นะครับให้ฟังเสียงคนอื่นให้น้อยลงแล้วชีวิตจะมีความสุขแล้วก็กล้าทำอะไรมากขึ้นนะครับอันสุดท้ายนะครับที่อยากจะฝากไว้เลยครับนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพนั่นเองครับคือถ้าผมย้อนกลับไปตัวเองนะเฮ้ยเคนตอนเรียนจบใหม่ๆเฮ้ยเคนอีก6 ปีเนี่ยจะปวดหลังจะเป็นไมเกรนจะนอนไม่หลับร่างกายจะอ้วนมากขึ้นนี่ผมไม่เคยเชื่อเลยเพราะว่าในยุคเวลานั้นคือผมออกกำลังกายเยอะนอนอย่างพอเพียงสุขภาพดีมากตรวจสุขภาพอะไรก็คือแบบ A บวกตลอดทุกอย่างดีหมดตลอดนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับครับว่าเมื่อพอเราทำงานมากขึ้นเวลาเริ่มน้อยลงความรับผิดชอบมากขึ้นการดูแลตัวเองมันก็จะลดน้อยลงตามเวลาที่ผ่านไปด้วยแล้วประกอบกับเซลล์ร่างกายของเรานะครับมันเสื่อมลงทุกวันนะครับปัจจุบันตอนนี้นะครับมันยังไม่มีเทคโนโลยีทางการแพทย์หรือว่าอะไรที่ทำให้แบบอย่างเช่นเซลล์เราแบบว่ายมมากๆแก่มากๆแล้วมันดีปุ้งได้เลยนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการชะลอครับทุกคน
ชะลอให้มันช้าลงแต่ว่ามันไม่สามารถพลิกหน้ามือเป็นหลังมือให้มันกลับมาเยาว์วัยได้นะครับดังนั้นเราจะต้องชะลอตัวนี้ให้มันช้าลงที่สุดครับแล้วมันก็จะเสื่อมลงไปเรื่อยๆตามเวลาที่ผ่านไปนะครับแล้วร่างกายมันก็จะเสื่อมลงไปมากเรื่อยเราก็จะทำงานได้ไม่หนักเท่าเดิมเราก็จะไม่ฟิตเท่าเดิมเราก็จะไม่ได้พร้อมทำงานเท่าเดิมนะครับดังนั้นดูแลสุขภาพตัวเองให้เหมือนกับร่างเนี่ยครับเราจะอยู่กับมันทั้งชีวิตนะครับทุกคนซึ่งในความเป็นจริงเราอยู่กับมันทั้งชีวิตนะครับอยากให้ดูแลมันมากๆครับปัจจุบันตอนนี้เรื่องสุขภาพก็ต้องยอมรับกับทุกคนนะครับว่าผมก็ยังสอบตกเรื่องนี้อยู่แล้วก็พยายามจะทำให้มันดีขึ้นนะครับไม่อยากให้ทุกคนพลาดแบบนั้นแล้วถ้าเกิดน้องๆมีโอกาสได้ฟังให้ดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าต้นทุนในการดูแลสุขภาพถ้ามันแย่แล้วเนี่ยมันต้องเสียค่าซ่อมเนี่ยมันแพงมากกว่าต้นทุนในการดูแลแน่นอนนะครับทั้งหมดนี้แหละครับก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับตัวเองถ้าผมสามารถย้อนเวลาไป10 ปีได้แล้วอยากบอกอะไรกับเคนที่มันเด็กกว่านี้อายุ24-25ที่เป็นวัยที่กำลังมีแรงมีเวลานะครับหรือว่าถ้าพี่ๆคนไหนนะครับที่อายุข้ามเลข3ไปแล้วนะครับและอยากมีอะไรอยากบอกน้องๆที่กำลังจะเรียนจบหรือว่าเรียนจบแล้วหรือว่าเป็น first jobber ทำงานมาสักปี2 ปีมีอะไรอยากบอกน้องๆอยากให้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับเพราะผมเชื่อว่าคนที่ตามเพจของผมตามช่อง YouTube ของ Money Buffalo อยู่นะครับก็มีน้องๆเนี่ยติดตามอยู่หลักหมื่นคนอยู่เช่นกันนะครับสุดท้ายนะครับถ้าใครมองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อยากจะรบกวนทุกท่านจริงๆครับให้กดไลค์กดแชร์ Money Buffalo ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดสาระการเงินดีๆแบบนี้นะครับ